รู้เรื่องเซ็กส์ครั้งแรกเมื่อไหร่คือเราเข้าใจว่าการไซส์คอคือการทำให้ตั้งครรภ์ได้ฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวให้เลยใส่คอสิอีนางก็ช่วยอย่านะแล้วนางเอกก็จะเปิดคอให้กล้องคนเขาพูดกันเยอะนะว่าต้องแต่งงานก่อนถึงค่อยมีเซ็กส์เราว่ามันเป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะที่ทำให้คนคนนึงดูไม่ดีไปเลยเพราะว่าเขายังไม่แต่งงานอันที่จริงฉันก็ยังเวอร์จินอยู่นะคะWelcome to Sex Education. I can teach you. อยากให้เห็นหน้าตรงซ้อมอย่างเงี้ยตอนฉันพูด I can teach you นะเขาอย่างเงี้ยไปขนาดนั้นเลยเหรอมันเบอร์นั้นเลยเหรอคุณซอฟแนะนำตัวเลยค่ะสวัสดีค่ะซอฟค่ะจาก YouTube ช่องซอฟปอมนะคะซอฟปอม Channel จ้าหลายคนน่าจะงงว่าแบบไปไงมาไงหลงมาอยู่หรือเปล่าคะเมื่อกี้คือเดินผ่านสตูดิโอใช่ไหมหรือเปล่าอ้าวซอฟคำเฮียหรือเปล่าได้เห็นว่าไปคุยกับพี่เจแพนมาใช่คือเรามีรายการแบบสปช.เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการสอนไปใช้แล้วเราก็เลยแบบโอ๊ยพี่เจแปนเห็นพี่เจแปนรู้จักกับพี่ติชาถามให้หน่อยได้ไหมคะอยากชวนเขามาคุยด้วยใช่นั่นแหละพี่เจแปนเป็นการมาเทพให้ค่ะนี่ก็เลยได้รู้จักแล้วก็ได้เจอแล้วก็ได้นัดมาอยากตอบแทนพี่เจแปนไม่ไหวเลยนะวะตอบแทนด้วยอะไรคะด้วยตัวของฉันเองค่ะฉันอยากให้เขาไม่รู้เขาอยากได้ไหมแต่ฉันอยากให้โอเคอย่างแรกขอพูดเลยนะขอบคุณมากที่ให้ความสนใจเพราะตัวฉันเองเนี่ยก็ไปออกช่องซอฟเหมือนกันคืออันนี้เราตกลงแล้วว่าเราจะเรียกว่าติชากับซอฟจะได้แบบว่ารุ่นดาวเขาเดียวกันแล้วเราดีใจที่เหมือนกับทางช่องซอฟเนี่ยจะเป็นคนละไวฟ์กับทางช่องติชาเลยการที่ติชาได้ไปออกทางช่องของซอฟเนี่ยอย่างน้อยเมสเซจมันก็ได้ไปว่าเราได้คุยเรื่อง sex education ไปในเชิงที่ positive แบบสปชเอาไปใช้ได้เลยรู้เรื่องเซ็กส์ครั้งแรกเมื่อไหร่แล้วมีความเข้าใจแค่ไหนยังไงบ้างโอ้มันไม่ใช่แบบว่ามันมีวันที่จุดติดว่าแบบฉันรู้แล้วว่าเซ็กส์คืออะไรมันไม่มีขนาดนั้นมันจะแบบค่อยๆเห็นค่อยๆมาตามหนังก่อนถ้าเด็กๆจะเห็นจากภาพยนตร์แบบฝรั่งเขาจูบกันใช่ปะเขาจูบกันหรือเขาก็จะมีความแบบลึกซึ้งแต่ละเรื่องไม่เท่ากันอะแต่มันก็เป็นแรกเริ่มในวัยเด็กที่เห็นว่าเขาทำอะไรกันอะมีโมเมนต์นั้นค่ะแล้วก็ตามละครไทยไม่นับพอทำละครไทยเราจะไม่เก็ตจริงๆว่านั่นคืออะไรเราว่าเราเคยมีความเข้าใจผิดคือเราเข้าใจว่าการไซส์คอคือการทำให้ตั้งครรภ์ได้ยังไงเธอก็ต้องเป็นเมียฉันYou get that make sense นะเพราะทุกครั้งที่พระเอกไซส์คอนางเอกอะ the next day she's pregnant อะใช่แล้วเราก็จะแบบอะไรนะคอคือการตั้งครรภ์หรออะไรอย่างเงี้ยตอนวัยเด็กจริงๆมันฟังดูตลกนะแต่เอาอีกมุมนึงแล้วมันน่าเศร้านะคือเรากำลังได้ความเซตความรู้ที่ผิดอะแล้วไม่มีใครบอกเราผู้ใหญ่ก็จะมองว่าก็ปล่อยให้เข้าใจเป็นอย่างนั้นเพราะไม่ถึงเวลาแต่ประเด็นคือมันเข้าใจผิดมาตลอดหลายปีไงว่าการไซส์คอคือการตั้งครรภ์ได้พูดถึงละครแล้วก็แล้วกันตอนเด็กๆอะไรที่ตบจูบกันพระเอกกับนางเอกอะทะเลาะกันหรือพระเอกหึงมากๆแล้วพระเอกต้องการจะโชว์ความดอมิเนนต์ว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าของตัวเธอนะและฉันจะขืนใจเธอนางเอกก็จะเป็นเชิงแบบ no อย่ามาปั้มฉันเลยสร้างเลยหยุดนะราณีเธอต้องฟังฉันนะทำอะไรอะถ้าเธอไม่ฟังฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวให้เธอเองอะไรอย่างนี้ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะปล่อยฉันไปอย่าใส่คอสิรออะไรอยู่ล่ะนั่นแหละแล้วพระเอกก็จะใส่คออย่างนี้มันอย่างนี้เลยใช่เอาหน้ามุดอย่างนี้แล้วเขาจะทำ3 ครั้งหันไปหันมา1 2 3อะไรกัน1 2 3แล้วเป็นอย่างนี้นางก็ช่วยอย่านะแล้วนางเอกก็จะเปิดคอให้กล้องแล้วพระเอกก็จะใส่ตรงนี้ค่ะอย่านะแล้วเสร็จทีนี้กล้องมันก็จะแพนไปที่โคมไฟไม่ก็กรอบรูปปล่อยฉันแล้วหลังจากนั้นซีนต่อถูกต้องแล้วค่อยซูมไปที่ซอฟนะว่าซอฟรู้สึกผิดแล้วอยากจะมาโอ้ใช่แล้วก็ไม่เอานะไปทำธุระดีกว่าสไตล์พระเอกผู้หญิงฉันต้องเสียตัวด้วยทำไมเป็นผู้หญิงไม่ใช่เสียตัวด้วยฉันนอนอะไรยังชำเราอะไรคำของมันไม่รู้ฉันลงเราเช้ากระทำชำเรา
that's ละครไทย แล้วเราก็จะเข้าใจมาโดยตลอดว่าเฮ้ยการทำอย่างนั้นอะทำให้สู่การตั้งครรภ์โตมาถึงจุดหนึ่งถึงจะรู้ว่ามันไม่จริงพอเริ่มเรียนวิชาเพศศึกษาในรั้วโรงเรียนก็จะมีแบบรังไข่เริ่มมีตัวอสุจิอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าตรงคอเราเนี่ยมันไม่น่าจะมีพื้นที่ที่อสุจิวิ่งเข้าไปได้ I mean it still can แต่มันไม่ถึงรังไข่ไงมันจะไปถึงที่อื่น ก็หมายถึงภายนอกคอนะอย่าเพิ่งแบบเก็ตลึกเลยนะ แล้วซีนเมื่อกี้อะคือการที่มันเกิดขึ้นอย่างนั้นอ่ะมันจะสร้างให้คนคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาและปกติ เพราะว่าทุกครั้งนางเอกก็ยังยกโทษให้พระเอก และเขาก็รักกัน ใช่ นั่นแหละนั่นคือแบบ rape culture นิดนึง วัฒนธรรมการข่มขืน rape culture จะอยู่ในสังคมที่มีความเชื่อ ทัศนคติ และศีลธรรมร่วมกัน ในการทำให้ความรุนแรงทางเพศเป็นเรื่องปกติ ส่งเสริมให้ผู้คนเชื่อมโยงเรื่องเพศกับความรุนแรง และลดทอนความร้ายแรงของความรุนแรงทางเพศ ในวัฒนธรรมการข่มขืน ความรุนแรงทางเพศเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ มีเหตุผลและไม่ถูกคัดค้าน ยกตัวอย่างสื่อเช่น สื่อละครไทยที่พระเอกข่มขืนนางเอกได้โดยรู้สึกว่าไม่ผิด ส่งต่อภาพจำของการข่มขืนว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ หรือเลวร้ายกว่านั้นคือ มองว่าการข่มขืนนำมาซึ่งความรักและความเข้าใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ จากสมัยก่อนนะถามว่าดูไหมตอนเด็กๆเราดูนะแล้วเราเป็นหนึ่งในเด็กคนพวกนั้นน่ะที่แบบว่าว้าวเฮ้ยปั๊มกันเลยอุ้ยแบบตื่นเต้นแทนอย่างเงี้ยแต่พอมารู้อีกทีอ่ะมันเป็นมุมที่เราแบบ oh my god damn that was rape that นั่นคือการข่มขืนนะนั่นมันไม่ได้สนุกอย่างเงี้ย มันมีมุมมองหนึงที่น่าประหลาดใจมากเลยที่ทำให้อยู่ดีๆเรื่องนี้กลายเป็นข้อยกเว้นได้ยังไงก็ไม่รู้ซึ่งมันไม่ควรนะก็คือว่าพอผู้ชายที่ข่มขืนน่ะเขารวยพอเขาหล่อพอเขาเลยเหมือนมีสิทธิ์ในตัวนางเอกเฉยเลยซึ่งมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นไงใช่ไม่ควรเป็นอย่างนั้นแล้ววันนี้ซอฟว่ามันมีเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ เปลี่ยนแปลงไหมเหรอเราว่าเปลี่ยนเยอะมากเพราะว่าตอนเด็กเราไม่มีอินเทอร์เน็ตไงเราก็จะดูตามในสิ่งที่แบบทีวีไม่กี่ช่องที่เขาออนแอร์เราก็จะดูตามนั้นแต่พอมีอินเทอร์เน็ตปุ๊บเราว่าการพูดถึงมันก็ดูเปิดกว้างมากขึ้นดูมีความรู้ที่เข้าหาได้ง่ายขึ้นแต่ว่าในทางกลับกันอะเราว่าความเข้าใจผิดก็ถูกสร้างเยอะขึ้นด้วยเหมือนกันเราว่ามันก็แบบดาบสองคมนิดนึงแต่การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเยอะมากใช่เมื่อกี้เราพูดเรื่อง rape culture ของละครไทยแล้วใช่แล้วฉันขอเปรียบเทียบนิดนึงที่เราดูมาของต่างชาตินะฉันรู้สึกว่าพอเขาโชว์เหมือนกับ rape scene หรือว่าซีนข่มขืนนะมันชัดเจนกว่าเยอะอะมันเหมือนกับว่ามัน rape จริงๆมันดูแบบว่ามีความรุนแรงจริงๆแบบอีกคนนี้ก็ไม่อยากอีกคนนี้ก็สู้ตายอีกคนนึงก็แบบรุนแรงจริงๆแต่มันไม่ได้จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งเหมือนกับของละครไทยอันนี้เห็นด้วยมันจะมีความแบบคุณกระทำอะไรไปคุณได้คอนซีเควนซ์สิ่งนั้นน่ะซอฟคิดว่ายังไงคะเราว่าจริงมากบทของหนังหรือซีรีส์ของฝั่งเวสเทิร์นน่ะเขาจะมีความเป็นมนุษย์สูงมากผู้หญิงที่โดนกระทำสามารถแบบดิสิ่งของมาแบบปาใส่ได้เวลาในการต่อสู้คือมันแสดงออกให้เห็นเป็นแบบซับเมสเซจอะว่ายูสามารถและยูมีสิทธิ์ในการต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองหากคุณโดนกระทำในสิ่งที่ไม่ควรคือแบบผู้หญิงก็แบบทำไปเลยแล้วใช่แล้วหลังจากนั้นน่ะผู้หญิงพังหรือว่าการเห็นว่าตัวละครต้องไปพบจิตแพทย์เพราะว่าแบบมายมันเบรกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันเลียวอะเราจะไม่เคยเห็นตัวหลักตัวเอกอะนอนเซนส์ขนาดนั้นเรากำลังบอกว่าไม่ใช่แค่สื่อในสังคมเรานะที่โชว์เรฟคือที่อื่นเขาก็โชว์แต่ว่ามันแล้วแต่ว่าโชว์แล้วมันมีนำเสนอยังไงใช่แล้วมีคอนซีเควนซ์ยังไงเฮ้ยถ้าเกิดพระเอกเป็นข่มขืนนางเอกแล้วนางเอกก็มาหลงชอบพระเอกแฮปปี้เอนดิ้งอย่างเงี้ยยอมเพราะว่าเขาเป็นเขาอะไรเงี้ยมันไม่เป็นอย่างนั้นนะไม่เคยเจอเพราะว่าในชีวิตจริงอะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงซอฟในปัจจุบันต้องไปอธิบายในวันนั้นเนี่ยที่ไม่รู้ว่าเซ็กซ์คืออะไรถ้าเกิดอายุเท่านี้จะเล่าวันเท่านี้ถ้าเกิดเริ่มโตมาจะเริ่มบอกวันเท่านี้เวอร์ชั่น10 ขวบ 15 ขวบตอบยากจังเลยตอบไงดีเดี๋ยวกันนะเอาติช่าก่อนก็ได้เพื่อมีเวลาได้ค่ะ10 ขวบยังไม่ดูหนังโป๊แต่เคยเห็นตามหนังไม่ฉันดู11 ขวบเอาจริงๆรู้สึกว่าแอบรู้เพราะที่สวีเดนมันมี sex education ไงมันเห็นการ์ตูนแล้วว่าจูมันเข้าไปในช่องคลอดแล้วก็มีสเปิร์มออกมาซึ่งไปหารังไข่ถ้าเกิดตอน10 ขวบฉันก็จะอธิบายให้ตัวเองแบบตรงๆเลยว่าตัวฉันรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยโอเคผู้ชายเนี่ยมีอัณฑะนะแล้วตัวนี้จะผลิตสเปิร์มแล้วก็จะมีจูพอมันแบบว่าตื่นตัวหรือว่ามันรู้สึกเร้ามันก็จะแข็งเพื่อมันจะสอดใส่ได้ง่ายขึ้นแล้วพอเขาสอดใส่แบบปั๊บอย่างนี้ก็จะทำท่าอย่างนี้เลยนะปั๊บแล้วมันก็จะพุ่งออกมาแบบแล้วก็จะเข้าไปในรังไข่แล้วรังไข่ก็คือไข่ตกแบบถูกเวลาอย่างเงี้ยมันก็คือจะไป mix กันมันคล้ายๆค็อกเทลแล้วอยู่ก็จะได้จีนส์ครึ่งหนึ่งของพ่ออยู่ครึ่งหนึ่งของแม่อยู่ and that's you ชอบโอเค
ปรบมือให้เลย that's 10 years old เทียบกับเราตอน10 ขวบนะเราว่าเราเคยเจอหนังสือเราว่าเราคงอยากจะอธิบายพร้อมภาพประกอบให้รับรู้ว่าการเกิดขึ้นของเราหรือการมีเพศสัมพันธ์น่ะมันคืออวัยวะเพศของเรากับเพศชายที่หน้าตาเป็นจู๋เขามีความสัมพันธ์ร่วมกันในผู้หญิงเนี่ยถึงจุดหนึ่งเราจะมีประจำเดือนประจำเดือนตรงนี้เนี่ยมันมาจากไข่ไข่คืออะไรยังไงเราลองนึกถึงไข่ไก่บางฟองอ่ะเราเอาไปทอดกินเขาไม่มีชีวิตแต่ไข่ไก่บางฟองอ่ะที่ได้แบบมีตัวผู้มาเจาะอ่ะแล้วไข่ใบนั้นอ่ะแตกออกมาเป็นกุ๊กได้อ่ะ นึกออกไหม That's actually very clear too นะแล้วถ้าเกิดมัน15 ปีล่ะของฉันแบบ fast version เลย15 ปีคือ11ไม่ต้องบอกฉันแล้วฉันรู้หมดแล้วแปลว่า15 ปีบอกเลยว่าซื้อที่ไหนอย่างไรอาจจะให้ advice ด้วยซ้ำอะของเรื่องของการซื้อถุงยางการป้องกันว่าอยู่แบบอันนี้จะมีข้อดีข้อเสียอย่างนี้นะ pros and cons ของการแบบว่าไปแบบเพิ่มมีปัญหาเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นเชื้อราในช่องคลอดมันเกิดขึ้นได้อยู่ไปกินยานี้นะถ้าเกิดอยู่เป็นโรคประเภทนี้นะไปหาหมอแบบนี้เกิดจะเป็นความให้ความรู้แบบลึกซึ้งเลยเผื่อหลายๆ คนยังไม่รู้นะคะว่าเชื้อราเกิดขึ้นได้ยังไงภาวะเชื้อราในช่องคลอดเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยโดยผู้หญิง3 ใน 4 คนเคยติดเชื้อราในช่องคลอดอย่างน้อย1 ครั้งในชีวิตและหลายคนติดเชื้ออย่างน้อย2 ครั้งภาวะเชื้อราในช่องคลอดทำให้เกิดอาการบวมคันและระคายเคืองรวมถึงมีตกขาวออกจากช่องคลอดได้วิธีช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อราในช่องคลอดควรรับประทานโยเกิร์ตหรืออาหารเสริมที่มีแลคโตบาซิลลัสซึ่งช่วยรักษาสมดุลของความเป็นกรดด่างในช่องคลอดสวมกางเกงและกางเกงชั้นในที่ไม่รัดแน่นจนเกินไปหลีกเลี่ยงการสวนหลังช่องคลอดไม่ใช้ยาปฏิชีวนะโดยไม่จำเป็นและควรเปลี่ยนผ้าอนามัยอย่างสม่ำเสมอขณะมีประจำเดือนเพื่อไม่ให้เกิดความอับชื้นนะคะวัยอายุ15แล้วเป็นวัยที่มีความผู้ใหญ่ในตัวมากพอประมาณหนึ่งแล้วแล้วว่าเราสื่อสารกันตรงๆได้ว่าแบบภัยของมันสิ่งที่เกิดขึ้นข้อดีข้อเสีย pros and cons ถ้าเป็นเราในวัย15เราก็จะพูดตรงๆแล้วว่ามันมีอีกความรู้สึกหนึ่งที่เราโตมาแล้วถึงรู้สึกนะคือเรารู้สึกว่าการมีเซ็กส์มันไม่ควรเป็นตราบาปเว้ยสมมติวัยลองผิดลองถูกไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะโดนด้วยความแบบอยากเรียนรู้สมยอมหรือโดนบังคับขืนใจก็แล้วแต่มันจะกลายเป็นแบบกลุ่มเพื่อนต้องจับกลุ่มนินทาว่าแบบผีนั้นแรงเลยแกนั้นแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นบางครั้งมันนำไปสู่การบูลลี่กันกลายเป็นแผลทางใจอีกแผลทางใจของเด็กในสังคมเราที่แบบคุยกับจิตแพทย์ก็ไม่ได้คุยกับพ่อแม่ก็ไม่ได้คุยกับครูแนะแนวก็ไม่ได้คุยกับใครก็ไม่ได้เลยครูแนะแนวก็คุยไม่ได้หรอจากประสบการณ์นะคะน่าจะคุยแค่เรื่องการเรียนต่อสายวิทย์สายศิลป์แค่นั้นจริงเหรอคือถ้าเราแบบหนูเริ่มมีความรู้สึกสนใจเพื่อนต่างเพศยูก็จะโดนมุมมองทันทีสเตอริโอไทป์ว่าฮัลโหลตั้งใจเรียนก่อนไหมยูจะไปเรียนสายอะไรวิทย์คณิตของฉันไม่มีอ่ะของเราเป็นแนวแบบแนะทุกเรื่องอ่ะหรอวันนี้อย่างนี้เลยนะวันนี้เศร้าอ่ะไม่รู้ทำไมเหรองั้นเรามาลองดูแล้วเมื่อคืนเธอนอนพอหรือยังอะไรเงี้ยคือคุยเรื่องความรู้สึกกันเลยคือมาถามเรื่องเพศได้แบบว่าเนี่ยมีแฟนแล้วก็หาถุงยางไม่เจออะไรเงี้ยเอาจากกล่องนี้ได้เลยแล้วที่สวีเดนนี่คือบอกไปแล้วนะว่าในมันจะมีห้องนึงอ่ะที่มีโหลแล้วมีถุงยางให้เด็กลองมาใช้เล่นได้แค่เขาให้รู้สึกว่าไม่ต้องอายที่จะใช้ถุงยางแค่เอาลองมาจับมาดูว่ามันเป็นยังไงให้เรารู้สึกคุ้นเคยว่าให้ถุงยางไม่ใช่เรื่องน่าอายปกตินะเป็นเรื่องปกตินะแล้วพอมันชินขึ้นเรื่อยๆเราจะ associate เราจะมองความรู้สึกกับถุงยางว่ามันปกติจริงๆถ้าเกิดเรามองเป็นเรื่องปกติได้มันเหมือนแบบคนเราปวดหัวแล้วกินยาพาราถ้าสมมติวันนี้เราแบบสมมติโรคจิตเราประหลาดสักนิดนึงนะว่ายาพาราเป็นสิ่งที่น่าเขินอายคนเราจะไม่กล้าบอกว่าปวดหัวนะใช่คือนั่นแหละเฮ้ยพาราถูกต้องแล้วถ้าเกิดเป็นกรณีที่อยากให้เพศศึกษาในเชิงที่คิดว่ามันเหมาะกับเด็กไทยอย่างเงี้ยฉันว่ามันควรจะเป็นยังไงคือพี่ชาอาจจะมาอีกมุมหนึ่งไงเราเรียนจากต่างประเทศมาเราคิดว่าเฮ้ยบอกไปเลยถุงยางควรจะมีโหลอยู่ตรงนี้เลยแต่บางทีมันอาจจะยากกับสังคมของเราคิดว่าเป็นยังไงดีเริ่มไงดีถ้าเป็นเรานะเราอยากชวนมองว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์คนนึงรู้สึกโอเคที่สุดความปลอดภัยดังนั้นในเรื่องของ sex education เองเราว่ามันควรเป็นแบบนั้นค่อยๆลดความน่าอายของมันลงเพราะมันไม่ใช่สิ่งผิดถ้าลูกดูหนังโป๊อย่าเพิ่งรีบไปแบบทำไมแอบดูอะไรเมื่อกี้ฉันเห็นกองทิชชู่นั่นคืออะไรอย่างเงี้ยยิ่งอยู่ทำแบบนั้นน่ะเด็กจะปิดประตูแบบด้วยความแพนิคมันต้องร่วมมือกันในหลายฝ่ายที่จะ create society ที่ปลอดภัยแล้วเด็กจะกล้าสื่อสารด้วยเห็นด้วยหรืออย่างปัญหาที่แบบสังคมเรามีเด็กตั้งท้องก่อนวัยอันควรเยอะเราก็ต้องมามองว่าแล้วต้นเหตุคืออะไรเพราะส่วนใหญ่เราจะมาประนามกันที่ปลายเหตุเช่นแบบเด็กมันไม่รับผิดชอบเนาะเด็กไม่มีความรักดีแบบใจแตกเฮ้ยเราก็รู้นี่ว่าเขาขาดความรู้ทำไมไม่ป้องกันแล้วทำไมเราไม่กล้าพูดเรื่องการป้องกันตั้งแต่แรกพอจะมาพูดเรื่องการป้องกันก็เหนียมอายที่จะพูดอีกมันก็ย้อนแย้งอ่ะแบบเอายังไง
ไงเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าโอ้มันต้องแก้กันที่การสื่อสารเยอะ การสื่อสารจะเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกครัวเรือนที่เขาคุยกันได้เรื่องเซ็กส์แบบเปิดการที่เราคุยกับเขาอะไม่ได้แปลว่าเราต้องไปโชว์เขาว่าเชิญมีเซ็กส์ค่ะไม่ใช่นะแต่ว่าให้เขาป้องกันตัวเองหรือเขารู้สึกว่าเผื่อมีปัญหามาถามฉันได้นะบางทีฉันอาจจะไม่ได้ไปเล่าหมดแต่ว่าบอกเขาว่ามีอะไรมาบอกกันได้นะเริ่มจากการรู้สึกปลอดภัยด้วยสำคัญมากเลยจริงเฮ้ยติช่าเรามีอันนึงเราปิ๊งขึ้นมาแล้วเราอยากถามมากๆเลยถามมุมมองติช่านะคะว่าเราจะได้ยินคนเขาพูดกันเยอะนะว่าต้องแต่งงานก่อนถึงค่อยมีเซ็กส์เราว่ามันเป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะที่ทำให้คนคนนึงดูไม่ดีไปเลยเพราะว่าเขายังไม่แต่งงานอันที่จริงฉันก็ยัง virgin อยู่นะคะฉันก็ยัง virgin อยู่นะคะ มุมส่วนตัวของฉันรู้สึกว่าการมีเซ็กส์เนี่ยมันทำให้เรารู้จักคนคนหนึ่งไปอีกเลเวลหนึ่งสมมติอยู่อยากสร้างความสัมพันธ์กับใครสักคนแบบเป็นคู่กันอย่างเงี้ยเซ็กส์มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่เหมือนกันในทางโรแมนติกเพราะฉะนั้นในการที่เรามีเซ็กส์การรู้จักกันเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ในเลเวลของความเชื่อใจและ intimacy หรือความใกล้ชิดกันมันจะอยู่อีกเลเวลหนึ่งซึ่งจะคิดว่าการที่มีเซ็กส์ก่อนข้อดีของมันนะทำให้อยู่รู้จักกันทำให้อยู่เติบโตในด้านเซ็กส์หรือว่าด้านความสัมพันธ์ความใกล้ชิดได้ค่อนข้างดีแล้วฉันรู้สึกว่าเซ็กส์มันสนุกมากเลยค่ะรอทำไมคะ ฉันรู้สึกผ่อนคลายหายเครียดฉันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้ว่าไอ้คนนี้วันที่เราแต่งงานกันเราชอบกันจริงๆปะอยู่แล้วเฮ้ยเราเห็นด้วยข้อนี้เราเห็นด้วยว่าการมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งไม่ได้หมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องถูกลดแวลูลงว่าแบบหอยนี้ไร้ค่าก่อนการแต่งงานยูคือแบบไม่ดีเซิร์ฟเลยมันไม่ใช่มันคนละประเด็นกันมากๆเลยอ่ะเพราะเรามองว่าการแต่งงานมันคือการเริ่มต้นชีวิตอีกยาวนานมากกว่าตอนอยู่ในรั้วโรงเรียนอีกดังนั้นการที่เราจะได้รู้จักคนหนึ่งในมุมมองของเซ็กส์เองอะไรเองแล้วว่ามันสำคัญมากเลยนะแต่งงานนะมันเรื่องใหญ่นะเว้ยใช่ มันไลฟ์เชนจริงๆนะเว้ยแล้วเพราะว่าหย่าเนี่ยมันใช้เวลานานนะกว่าจะแบ่งสมบัติกันนะ ใช่มันคอสมันนี่ทั้งนั้นเลยอ่ะดังนั้นรู้เรื่องเซ็กก่อนก็ไม่ผิดคือถ้าไปอ่านมาใช่ปะทำไมผู้หญิงถึงถูกมองว่าเป็นคนไม่ดีกับการมีคู่นอนหลายๆคนถ้าเกิดมองไปถามแบบหลายร้อยปีพันปีที่แล้วนะสมัยก่อนอะที่มันเกิดขึ้นคือด้วยความที่เราจะไม่มียาคุมที่มีประสิทธิภาพหรือมีเลยด้วยซ้ำเราจะไม่มีถุงยางไม่มีอะไรอย่างเงี้ยการที่ผู้หญิงคนนึงจะเลือกคู่นอนแปลว่าคนนี้ต้องพร้อมเป็นพ่อเลยนะเพราะเผื่อท้องขึ้นมาทำไงท้องขึ้นมาเลยมันเบสิกมากแปลว่าผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นคนที่เลือกอย่างละเอียดละอ่อนและระวังผู้หญิงเลยต้องห้ามมีกับหลายคนห้ามทรายห้ามเทสห้ามทรายเทสไปมั่วเพราะมันไม่มีการปกป้องด้านนี้ก็เลยคิดว่านี่เป็นหนึ่งในตัวเริ่มที่ว่าผู้หญิงอยู่ต้องเป็นผู้เลือกที่ดีแล้วเราเห็นด้วยมากเพราะถ้าเกิดไปมีกับมั่วซั่วเนี่ยอยู่ท้องขึ้นมาอ้าวใครพ่อเด็กแล้วใครจะหาอาหารให้ฉันกิน9 เดือนอย่างเงี้ยจริงแล้วว่าติช่าพูดมันดีฟมากแล้วมัน make sense เราก็เลยบอกว่านั่นคือ mindsetที่มาจากยุคนั้นใช่แล้วมนุษย์เรานึกว่าเราเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนั้นอะ100 ปีที่แล้วเทคโนโลยีมันผ่านไปอย่างนี้มากแต่มนุษย์เรากับ habit หรือพฤติกรรมของเราอะมันเปลี่ยนช้ากว่านั้นมันเลยทำให้ความเชื่อบางอย่างอะมันยังติดทนมาอยู่ว่าทำไมผู้หญิงต้องเลือกให้ระวังอย่างนี้เห็นด้วยมากจริงเราว่า mindset บางอย่างเนี่ยถูกส่งต่อมาโดยที่บางครั้งเราลืมไปแล้วว่าเหตุผลจริงๆมันคืออะไรใช่ก็แหละเขาส่งมาอย่างเงี้ยก็เลยส่งต่อตอนนั้นเหตุผลอะขอพูดว่า make sense แล้วถ้าเป็นตอนนี้ล่ะ I don't think it makes sense I think it's fun conversation กลายเป็นดีมากเลยอะฉันว่ามันสนุกมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีอะไรมาแชร์ความเห็นกันหรือว่ามีความคิดทางด้านละครไทยบ้างเวสเทิร์นบ้างการข่มขืน rape culture บ้างควรจะมีอะไรก่อนแต่งหรือควรจะเก็บไว้เนี่ยสามารถแชร์กันได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณซอฟมากเลยสนุกมากเลยอะมันเพลินมากจริงเพลินมากจริงแล้วดีมากจริงๆงั้นโจทย์จากกันไปเนี่ยฝากช่องฝากอะไรฝากได้เลยค่ะได้ค่ะก็สำหรับใครที่อยากจะไปดูความแบบเพลินสิ่งต่างๆนะมากมายนะคะไลฟ์สไตล์นะกินเที่ยวรีวิวเราทำหลายคอนเทนต์มากก็ฝากไปดูกันได้นะคะที่ช่องซอฟปอมค่ะแล้วก็ซอฟปอม Channel ก็จะเน้นแต่ของรีวิวเยอะก็เป็นว่าฝากทั้ง2ช่องเลยนะคะซอฟปอม Channel ค่ะเย้และใครนะคะที่ชอบเอพิโซดของเราเมื่อกี้นะคะก็สปอร์ตเราได้นะคะทางช่องนี้เลยกด subscribe กดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยค่ะแล้วก็เจอกันครั้งหน้าบายสวัสดีค่ะและวันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆจาก TCG Studio ด้วยนะคะแต่ที่จริงแอบรู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมลุงจ้าตอนฉันอยู่อีสานใช่ปะแกมีหนังสือหลังโป๊แล้วเราแอบไปค้นของแกก็เลยไปรู้ว่าสจิมันสียังไงตอน7 ขวบลุงที่แกมาดูอยู่นะเก